สบายดีน้องสาว สบายดีมันมาจากหน่วยงานไหน มาจากทางกลุ่มบ้านพัฒนาที่สอง เป็นงานยังไง เป็นงานงานบุญสมเรืองานประจำปีเลยของทางแขวงสวรรณเขต มีการสอนราม แม่นแล้วเป็นการมีการแสดงของทางบ้านและทางโรงเรียน ช่วงว่างเลยมาจากปี โดยปกตินี่แม่นเพิ่นจะมีประจำอยู่แล้วแม่นพบกลุ่มบ้าน หกกลุ่มบ้าน แต่ว่าชวนนักเรียนนักศึกษากับเป็นชุดหนึ่งมันว่า แม่เป็นสิทธิ์ของตั้งหาก น้องเขาบอกว่าเขาจะรับน้องเขาไปอยู่ไทยนะ พัฒ ใคร นา จะกล้ารับน้องเขาไปอยู่ไทยด้วย พัฒนา เนี่ยมารับแล้วเนี่ย แม่เพราะว่าในการที่ว่าเป็น ให้รอให้มารับก่อนเนี่ยมาแล้ว บ้านหาหมู่บ้านห่วมกัน ดีใจบ่ได้มาร่วมศึกษาวัฒนธรรม ดีใจเรา น้องชื่อคนนึง สื่อบุญพาสื่อดิบสื่อยุ้ย ขอบใจเด้อสบายดีท่านผู้ชม สบายดี